สวัสดีครับโทนี่นะครับวันนี้ผมจะเอาเจ้า BMW F10 ของผมไปให้ช่างเขาดูครับหลังจากวันก่อนนี้ก็ได้เข้าไปประเมินอาการเบื้องต้นแล้วก็น่าจะมาจากอาการปีกนกตัวบนและตัวล่างเสียอาการหลักเลยก็คือว่าเวลาลงหลุมแล้วมันกำลังพลักแล้วก็อีกอันนึงคือว่าเวลาเราขับเร็วปุ๊บเนี่ยฮะแล้วไปแตะเบรกนิดนึงมันก็จะสั่นกระพือไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าซ่อมเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากได้ลองขับรถคันนี้หลังจากซ่อมมานะฮะอันนี้ก็เป็นวันรุ่งขึ้นและได้ทดสอบกันปรากฏว่าอาการเบรกแล้วสั่นหายไปโดยสิ้นเชิงฮะดีขึ้นมากความนุ่มนวลก็เพิ่มขึ้นแต่มันก็ยังมีมีเสียงเล็กๆนิดนึงเวลาลงหลุมบางอย่างตุ๊บแต่ว่าตุ๊บมันเบากว่าที่เคยได้ยินนะฮะส่วนแล้วก็อาการสั่นก็ยังมีอยู่นิดนึงอันนี้เห็นน้องรักเขาบอกว่าน่าจะต้องไปทำการเกียร์จานเบรกอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะลองดูครับผมขอบคุณครับ